Grand Story อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครั สวัสดีครับ บ ตรงครับ แกรนครับ วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราก็คือ ว่าวกระดาษ ไปดูวิธีการทำกันเลย
ว่าวเนี้ยมันเป็นว่าวของกระดาษ A4 ที่พับง่าย yes ๆ ถ้าอยู่ในพื้นที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น มีลม ได้ดีเลย ก็เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะฮึบฮึบฮึบ เล่นสนุกดี ถ้าลมดีๆก็สนุกมาก ใช่แต่เหนื่อยมากจริง เหนื่อย ก็เพื่อนๆลองมาทำเล่นกันนะครับ สนุกมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย